แดงสวัสดีครับได้ถึงบนชิมทันเสร็จแล้วเป็นไงดูบรรยากาศนะรถไฟที่เร็วที่สุดในโลกอย่างเงี้ยวันนี้ได้ยินวันนี้นะแรงไหมเดี๋ยวมาดูกันว่าเร็วแค่ไหนนี่นะพอดีถ้าเกิดใครไม่เคยลองต้องมาจะได้รู้ว่ามันสดสบายแค่ไหน